ผมไปวิธีเกมเมอร์นะครับวันนี้โอ้โหวันนี้อากาศโคตรเย็นพร้อมแรงกันแรงจริงดูครับฝนฟ้าอากาศครึ้มดูครับมันครึ้มมากครับฝนมันจะตกแล้วครับเนี่ยหรือว่าเมฆมันดำครับโอ้ดูมาดูเมฆลอยอย่างไวอะไอ้สลัดโอ้โหมืดมากครับต้นไม้ร่วงพายุกำลังจะมานะฮะก็บ้านใครฝนตกน้ำท่วมฮะก็ช่วยกันป้องกันนะฮะช่วยรักษาประเทศไทยเจริญไม่กวาดอยู่ไหนวะผมขอจบแค่นี้ครับอย่าลืมกด Subscribe ถูกใจกดแชร์ด้วยนะครับ